วัสดีค่ะวันนี้คอนแคทจะมาชวนทำแซนด์วิชกุ้งซอสมาโยไข่กุ้งกันค่ะเมนูนี้ลอกเลียนมาจาก lobster roll เราใช้น้องกุ้งแทนเพราะน้อง lobster ราคาสูงจนไม่อาจเอื้อมค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมของเมนูนี้กันเลยผักกาดหอมเนยเลมอนมายองเนสไข่กุ้งและสุดท้ายคือขนมปังค่ะทั้งหมดนี้ทำแซนด์วิชได้ประมาณ2ชิ้นงั้นเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะเริ่มจากตั้งกระทะให้ร้อนใส่เนยลงไปผัดให้ละลายแล้วใส่กุ้งลงไปผัดให้พอสุกจากนั้นก็ใส่มายองเนสตามลงไปผัดจนกุ้งสุกและทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วก็ตักขึ้นมาใส่ชามได้เลยค่ะตรงจุดนี้ถ้ารู้สึกว่ารสยังอ่อนไปก็เติมมายองเนสลงไปคลุกเพิ่มได้เลยค่ะจากนั้นใส่ผิวเลมอนขูดและไข่กุ้งลงไปมนุษย์พ่อครัวฝากมาบอกว่าใส่ไข่กุ้งลงไปให้จุกๆเลยค่ะคลุกให้เข้ากันก็เสร็จแล้วค่ะถ้าใครชอบทานเซอร์รี่ก็แนะนำให้เสริมเข้าไปได้เลยนะคะพอดีนี่ลืมซื้อมาตอนจัดเสิร์ฟก็วางผักกาดหอมลงไปก่อนแล้วราดกุ้งที่เราเตรียมมาไว้ลงไปได้เลยค่ะจากนั้นตบท้ายด้วยบีบเลมอนลงไปเล็กน้อยใครชอบผักก็จัดหนักจัดเต็มแบบเราได้เลยนะคะสุดท้ายใส่ไข่กุ้งที่เหลือติดชามลงไปโรยหน้าด้วยความเสียดายขออภัยค่ะเพื่อความสวยงามเท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะแซนด์วิชกุ้งซอสมาโยไข่กุ้งของเราล้างกุ้งอย่างไรให้หายเหม็นคาววันนี้เรามีมาแนะนำกัน4วิธีค่ะ 1. น้ำผสมเกลือ 2. น้ำผสมน้ำมะนาว 3. น้ำผสมน้ำส้มสายชู 4. นมให้นำกุ้งไปแช่ในอย่างใดอย่างหนึ่งนี้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะหากรู้สึกยังคาวอยู่ก็ทำซ้ำรอบ2ได้เลยนะคะปกติที่บ้านจะล้างประมาณ2รอบค่ะขอบคุณที่รับชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย